ครับสวัสดีทุกท่านครับกลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับวันนี้เป็นขวดพลาสติกครับขวดเป๊ปซี่นะครับ1 ลิตรนะครับผมจะนำกลับมาใช้คือเป็นลักษณะของที่ใส่ของนะครับใส่ของกระจุกกระจิกใส่ของในครัวใส่ของอะไรต่างๆนานาครับด้วยขวดพลาสติกครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากขวดพลาสติกครับ